ทำไมโลกเคยเต็มไปด้วยยักษ์ดาวเคราะห์ของเราเคยสร้างยักษ์ขึ้นมาครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ทำไมในวันนี้ไม่เป็นเช่นนั้นแล้วหลายคนนึกถึงบรรยากาศที่มีออกซิเจนสูงแต่คำตอบไม่ได้อยู่ที่ออกซิเจนอย่างเดียวเพราะออกซิเจนที่สูงเกินไปจะทำให้พืชติดไฟง่ายจึงเกิดไฟป่ารุนแรงและแพร่กระจายไปทั่วทำให้ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ระดับออกซิเจนน่าจะไม่เคยสูงเกินราว 35% เลยและแม้ในยุคไดโนเสาร์ก็อาจมีบางช่วงที่ระดับออกซิเจนต่ำกว่าในยุคของเราก็มีออกซิเจนอาจจะมีส่วนกับแมลงยักษ์อยู่บ้างแต่กับสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดมันไม่ใช่เรื่องของอากาศเลยสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดอย่างโซโรพอดน่าจะถือกำเนิดในยุคที่อากาศไม่ได้เข้มข้นไปกว่าเรามันใหญ่ได้เพราะโครงกระดูกที่มีโพรงอากาศทำให้โครงกระดูกมีน้ำหนักเบาลงแต่ยังแข็งแรงพอจะรองรับร่างกายของตัวเองและที่สำคัญมีขาเป็นเสาตั้งตรงราวกับเสาอาคารและหากเราวิเคราะห์ดูยิ่งไดโนเสาร์ตัวใหญ่เท่าไหร่ขาก็ยิ่งหนาตันขึ้นหรือไม่ก็ลงมาเดิน4ขาซึ่งเหตุที่สัตว์กินพืชวิวัฒนาการมาให้ตัวใหญ่ยักษ์ก็เพราะความใหญ่ช่วยเพิ่มโอกาสรอดในการดำรงชีวิตและเมื่อเหยื่อตัวใหญ่ขึ้นนักล่าที่จะล่ามันให้ได้ก็มักจะวิวัฒนาการตัวให้ใหญ่ขึ้นตามไปด้วยแต่ระบบนิเวศของยักษ์จะดำรงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีอาหารที่มากพอรวมอยู่ด้วยและยุคนั้นโลกก็เอื้อพอดีอากาศที่อบอุ่นและมีคาร์บอนไดออกไซด์ที่สูงพืชพันธุ์ต่างๆจึงเติบโตหนาแน่นกลายเป็นแหล่งอาหารมหาศาลให้แก่สัตว์ในยุคนั้นได้และวันหนึ่งเมื่อ66ล้านปีก่อนท้องฟ้าก็สว่างวาบยุคไดโนเสาร์ก็ดับลงเกิดเป็นยุคสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ค่อยๆวิวัฒนาการขยายขนาดขึ้นมาแทนจนกระทั่งถึงยุคของแรดยักษ์ไร้หนอแม้มันจะเป็นสัตว์บกที่ใหญ่โตมากแต่สุดท้ายแล้วก็ไปไม่ถึงระดับเดียวกับโซโรพอดได้เพราะไม่มีโครงกระดูกโพรงอากาศแบบไดโนเสาร์ทั้งยังต้องเคี้ยวอาหารจนหัวใหญ่เกินกว่าจะมีคอยาวแบบโซโรพอดมันจึงติดเพดานของตัวมันเองโดยสรุปก็คือถ้าสัตว์บกจะตัวใหญ่ระดับยักษ์ได้ต้องมีทั้งโครงสร้างที่รับน้ำหนักของตัวเองได้ไหวมีอาหารที่มากพอและเวลานานพอให้วิวัฒนาการค่อยๆคัดเลือกว่าขนาดทำให้อยู่รอดได้แต่ถึงจะครบทุกอย่างมันก็จะมีเพดานอยู่ดีเพราะไม่ว่าจะปรับกระดูกหรือตั้งขาให้เป็นเสาแค่ไหนแรงโน้มถ่วงบนบกก็จะคอยกดขนาดของสิ่งมีชีวิตเอาไว้เสมอเว้นแต่ว่าจะมีที่ที่ร่างกายไม่ต้องแบกน้ำหนักของตัวเองอีกต่อไปและที่แห่งนั้นก็คือท้องทะเลสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดที่โลกเคยมีมันยังว่ายอยู่ในมหาสมุทรของเราในวันนี้วาฬสีน้ำเงินสัตว์ที่มีมวลมากที่สุดในโลกหนักยิ่งกว่าไดโนเสาร์ใดๆที่เคยเดินบนบกสูตรลับของมันอยู่ที่น้ำเพราะแรงลอยตัวช่วยพยุงร่างมหึมาเอาไว้ลดภาระที่กระดูกต้องแบกลงมหาศาลจนก้าวข้ามขีดจำกัดที่เคยกักขนาดสัตว์บกเอาไว้ได้และท่าน้ำคือคำตอบของยักษ์บนโลกคำถามต่อไปก็คือบนดาวดวงอื่นน้ำจะสร้างสิ่งที่ใหญ่กว่านี้ได้อีกไหม